องเปิดใจดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดทุกเช้าแบรนด์ซุปไก่สกัดความเดิมตอนที่แล้วณตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถแซงหมอปุยซึ่งนำโด่งมาเป็นอันดับหนึ่งตั้งแต่ต้นได้ โอ้โหมั่นใจผิดนะคะ ในนี้จะมีคำที่มีความหมายว่า association หา 7 จะมีสิทธิ์ไปยังจุด elimination point ค่ะในคนบางไทยก็ยังไม่มีใครสามารถชิงตำแหน่งบวยไปจากเตตะวันได้เช่นเดียวกันเอพิโซดนี้จะมีอะไรพลิกผันหรือไม่มีนะฮะก็ต้องไปดูเอาเองแหละเฮ้ยยากว่ะ association มันคืออะไรบ้างนะ synonym ของคำว่า association มี 6 หาแค่ 5 พอ ให้ไปแล้ว1แล้วเพราะฉะนั้นหายแค่ 4เท่านั้นใจดีจังเลยเลิศ หาไม่เจอเลยอ่ะ ขอพัดในเชฟทะแยงเหรอ จบแล้วครับเหลืออีกคำหนึ่งมีใกล้เคียงไหมยังไม่มีโค P O R เนี่ยอะไรชั่นเนี่ย ยังไม่มีเธอขีดผิดไปอันหนึ่งด้วย ได้อยู่ไหนอ่ะ ไม่แน่ใจยังไม่รู้นะไม่รู้นะหาไม่เจออ่ะ อะไรคะ พาร์ทนี่ใช่ปะพาร์ทนี่ใช่ เอามาจะตรวจให้นะคะ มีอะไรได้บ้างอ่ะ ไม่มีเลยเหรอ จากที่ให้ไปนะคะเตตอบถูกเพิ่มไปอีกแค่ 2 อันค่ะ อีก 2 ก็เป็น3นะถูกป่ะก็เหลืออีก3เหรอ หาอีก 2 ค่ะ หาอีก2พี่เต้เหลือกี่อันเหลืออีก2อยากรู้ว่าเหลือกี่อัน เดี๋ยวนะคะ ถูกไป 4 ค่ะ หาอีก 1 ค่ะ อีก1พี่เต้ไหนเอามาดูดิแลกกันไปพร้อมกัน เร็วอ่ะ อันนี้ใครให้ดิฉันหลังสุดแพ้นะจ๊ะ ดิวิชั่นกับพันธุ์ชิป เดวิชั่นนะคะ ผมปะไม่รู้อ่ะก็ชมเลยมั้งโคตรมั่วก็อยากขออีก2ก็คือดิวิชั่นกับพาร์ทเนอร์ชิพไม่น่าเอาไปแลกเลย ตอนนี้คุณทั้ง 2 คนน่ะได้ 5 อันเท่ากัน ดิฉันจะมาดูว่าใคร ไม่ของเตยังขาดอีก1ค่ะ เอาเหรอ ของเกครบจ้ะ แพ้เลย ต่อไปเราจะมีตัวช่วยได้3ข้อให้เลือก1 2 หรือ 3 ครับ 3ขอไข่อยู่อันดับที่ 4 ในโจทย์ข้อต่อไปเราต้องตรงไปอีกค่ะกัน คำว่า division ไม่ได้เป็นซีโนนีมของ association เป็น antonym เพราะ association แปลว่ารวม division แปลว่า แบ่ง ถูกต้อง ไม่น่าเอาของเคมาเลยอ่ะ เนี่ยเขาไปลอกเขาลีกนั้นถูกต้อง เราบอกแล้วว่าจุดนี้ใครที่ตอบเป็นคนสุดท้ายอาจจะต้องถูกคัดออก ลาก่อนครับทุกคน มันก็แค่อาจจะใครที่มาถึงและตอบคำถามถูกเป็นคนสุดท้าย อาจจะต้องถูกคัดออกครับเพราะว่านี่คือการเตือนสติคุณว่า ให้กูสาดจะได้กลับบ้านละ นี่คือการเตือนสติคุณว่าของจริงเริ่มขึ้นแล้ว เราจะให้โอกาสคุณอีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณยังช้าที่สุดครั้งนี้คุณกลับบ้านจริง แต่หนูให้เคตอบลอกข้อนั้นอ่ะ ๆจะไม่รู้ ตอนนี้ยังมัวมาเถียงอีก ช้าไป3 นาที และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นยังไม่ได้ให้ออกจริงค่ะ ก็บอกแล้วว่าแค่อาจจะฮ่าอันนี้จะคือเขียนนะตุ่นมากเมื่อเราเดินเข้าหากระจกโค้งวาวครึ่งวงกลมจากระยะไกลมากเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของภาพเราเป็นลำดับอย่างไร ตัวช่วยเมื่อกี้ที่เราได้คือคำตอบไม่ได้อยู่ในช้อยข้อ1ของ3ขอค่าขนาดเท่าตัวเราหัวกับขอค่าขนาดด้วยหัวกับไม่รู้ ลืมไปหมดแล้ว อะไรเนี่ยเราข้อ4เนี่ยขนาดมี2ช้อยยังผิดเลยไปเถอะไปเลยไปเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ เมื่อเราเดินเข้าหากระจกโค้งเว้าครึ่งทรงกลมจากระยะไกลมาก เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของภาพเราเป็นระดับอย่างไร
ระยะไกลมากกอไก่จุดภาพเพราะฉะนั้นจะเหลือข้อ4กับข้อ5ค่ะซึ่งข้อ4กับข้อ5เนี่ยกอไก่ตัวนำเนี่ยเหมือนกันก็คือจุดภาพอันที่2คือชอช้างก็คือภาพขนาดเท่าตัวเราหัวตั้งงองูคือภาพขนาดเล็กหัวกลับแป๊บนึงนะคะงงเลยอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้อยู่ทีมเดียวกันละเฮ้ยว่ะเขาเป็นทีมเดียวกันก็ดีเหมือนกันนะ เดินแบบอ่ะคุณนายโน่นพี่เตข้างบนขวา มาเค เมื่อเราเดินหากระจกโค้งเว้าครึ่งทรงกลมจากระยะไกลมาก เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของภาพเราเป็นลำดับอย่างไร อะไรวะไม่เข้าใจคำถามอ่ะ ขอตอบข้อ4ค่ะ ผิดค่ะ ทำไมอ่ะต้องเดินทางไปอยู่ต่อไปโดยรถแท็กซี่โอเค การที่เรามองเห็นภาพต่างๆ ได้เกิดจากแสงจากวัตถุสะท้อนมาเข้าตาเรา แต่เมื่อมีกระจกมาเป็นสื่อกลางแสงจากวัตถุจะตกกระทบกระจกก่อนแล้วจึงสะท้อนเข้าสู่ตาเราอีกทีซึ่งจากโจทย์ที่กำหนดให้เราเห็นภาพจากกระจกโค้งเว้านั้นจะสามารถทำให้เกิดภาพได้ดังนี้ค่ะ 1. เกิดภาพได้ทั้งภาพจริงและภาพเสมือน 2. ขนาดของภาพที่ได้จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับระยะของวัตถุกับกระจกโค้งเว้าดังนั้นเมื่อเราเดินเข้าใกล้กระจกจากระยะที่ไกลมากๆหรือที่ระยะอนันต์จะได้ภาพจริงเป็นจุดซึ่งเมื่อขยับเข้าใกล้กระจกมากขึ้นจะเป็นภาพจริงหัวกลับขณะที่ตัวเราเล็กลงและเมื่อขยับเข้าใกล้มาอีกซึ่งเป็นจุดที่เป็น2เท่าของระยะโฟกัสของกระจกพอดีภาพที่เกิดขึ้นจะเป็นภาพจริงหัวกลับขนาดเท่าวัตถุต่อมาเมื่อเดินเข้าใกล้กระจกมากขึ้นกว่าเดิมแต่ยังไม่ถึงจุดโฟกัสของกระจกจะได้ภาพจริงหัวกลับขนาดที่ตัวเรานั้นใหญ่ขึ้นและเมื่อเดินเข้าใกล้กระจกจนถึงจุดที่เป็นโฟกัสของกระจกพอดีเราจะเห็นตัวเราใหญ่ขึ้นแต่ได้ภาพไม่ชัดและสุดท้ายเมื่อเรายืนชิดหน้ากระจกโค้งเว้าเราจะเห็นภาพเสมือนหัวตั้งและตัวเราจะใหญ่ขึ้นซึ่งเป็นไปตามหลักข้อที่5นั่นเองจ้า ภาพขนาดเท่าตัวเรา กลับหัวคืออะไรอ่ะ ไม่เห็นจะกลับหัวเลยอ่ะ เอาจริงไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้นะโหดนะใช้สมองด้วยนะและใช้พลังด้วยแล้วเวลาเราเหนื่อยอ่ะสมองเราคิดไม่ออก เมื่อเราเดินเข้ากระจกโค้งเว้าครึ่งทรงกลมคืออะไรวะคืองงตอนนี้งงคำถามอ่ะจากระยะไกลมากไกลขนาดไหนอ่ะ ไม่แต่อีข้อนี้มันยากมันแบบแล้วมันก็จะมีขีดเส้นอะไรนี้ใช่ป่ะแล้วมันก็จะสะท้อนลงใช่ป่ะแล้วมันก็จะมีเส้นอะไรก็ไม่รู้แบบสะท้อนมาอย่างเงี้ยใครจะไปจำได้ มันไม่เห็นจะกลับหัวตรงไหนเลยอ่ะมันมีจุดที่กลับหัวโอเคลองเดินเข้าไปพร้อมกันนะดูนะไม่กลับนะไม่เห็นกลับเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะรู้แล้วพี่เตเขาฮะต้องค่ะคุณได้นั่งมอเตอร์ไซค์ไปยังจุดต่อไปคือเราตอบถูกกัน2คนนะครับได้นั่งวินมอเตอร์ไซค์ซึ่งอาจจะเร็วกว่าและตอนนี้นะครับ two become one ทุกคนไม่ไหวแล้วขอเติมพลังก่อนนะคะสวัสดีค่ะต้องเลือกคำถามใช่ไหมคะหนูเอาอันนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านจิวเวลรี่ของเรานะครับสำหรับคำถามมีอยู่ว่าเพชรถือว่าจิวเวลรี่ที่คนนิยมนำไปมั่นกับคู่มั่นของตนดังนั้นหากนายกอบกู้ต้องการมั่นกับนางสาวปลาย่าข้อใดเป็นการมั่นที่สมบูรณ์ตามกฎหมาย ข้อ2ค่ะ ถูกต้องเย้ ร้านแรกเปลี่ยนเงินตาเดินทางแบบสบายๆอีกแล้วนะคะ ถ้าไปตอบถูกก็ต้องนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไม่เอาหรอกนั่งแท็กซี่ดีกว่าก็คือตั้งใจหนูรู้ว่าถูกคืออะไรไปจ้าอ้าวคุณพบ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า โอ้โหเห็นแบบความฉลาดของครูแล้วหนูนี่คือหนูจะตอบคำถามได้ไหมคะเนี่ยเลือกเลยนะคะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านจิวเวลรี่ของเรา และเพชรถือว่าเป็นจิวเวลรี่ที่คนนิยมนำไปมั่นหมายกัน ค่ะ ดังนั้นหากนายกอบกู้ต้องการมั่นกับนางสาวปลาย่าข้อใดคือการมั่นที่สมบูรณ์ตามกฎหมาย ทำไมถึงเป็นสร้อยเพชรอ่ะทำไมไม่ใช่แหวนอ่ะแต่มันเป็นทรัพย์สินเหมือนกันขอตอบข้อ2ค่ะ
กต้องเย้ การมั่นที่สมบูรณ์ตามกฎหมายนั้นเนี่ยเราจะวัดจาก 3 อย่างด้วยกัน อย่างแรกจะต้องเป็นผู้ชายให้กับผู้หญิงเท่านั้น ผู้หญิงให้ผู้ชายเป็นธรรมเนียมอินเดีย ไม่ใช่ธรรมเนียมของไทย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะต้องเป็นผู้ชายให้ผู้หญิง ประการที่ 2 จะต้องมีการส่งมอบและต้องมีของมั่น ของมั่นนั้นอาจจะมีราคาหรือไม่ก็ได้ ที่ตกลงกันว่านี่คือของมั่น และประการสุดท้ายจะต้องให้แก่ฝ่ายหญิงเท่านั้น ไม่ใช่พ่อแม่ของฝ่ายหญิง ดังนั้นข้อที่ 2 จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ โจทย์ข้อนี้จงจับคู่อักษรย่อสกุลเงินกับธงชาติประเทศต่างๆ ให้ถูกต้อง รู้แต่อันนี้ อันอื่นไม่รู้เลย อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ขอเดา รู้แค่อันนี้อ่ะ ถูกทั้งหมดตอนนี้ 2 ตำแหน่งค่ะ ต้องให้ถูกเลยใช่ไหม 5 ตำแหน่งตอนนี้ถูก 2 ตำแหน่งค่ะถูกทั้งหมด 1 ตำแหน่งค่ะ ทั้งหมด 3 ตำแหน่งค่ะ ถูก 2 ตำแหน่งค่ะ ถูกต้องค่ะ เราจะข้ามข้อสเตททาวเวอร์ไปเพื่อไปเจอข้อถัดไปซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสเตททาวเวอร์ ไม่ไกลจากสเตททาวเวอร์เหนื่อยแล้วอ่ะ โอ้โห อันนี้สวิตเซอร์แลนด์อ่ะ ยากมาก ถูกไหมคะ ไม่ถูกกับตำแหน่งเลย ถูกไหมคะ สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านจิวเวลรี่ของเรา และเชิญเลือกคำถามเพชรต่อไปนี้ เอานี้ก็ได้ครับ ข้อใดคือการมั่นที่สมบูรณ์ตามกฎหมาย ต้องให้พ่อแม่วะข้อแรก ข้อแรกนางสาวปลาย่าได้ให้แหวนเพชรขนาดใหญ่แก่นายกอบกู้ ผู้หญิงให้ผู้ชายไม่น่าใช่ป่ะ อันที่สอง ข้อที่ 2 นายกอบกู้ได้ให้สร้อยเพชรของพ่อแก่นาง เอาของพ่อมาให้ สวปลย่ น่าจะใช่ป่ะ ข้อ3อะไรนะครับ ข้อ 3 นายกอบกู้ได้ให้สร้อยเพชรแก่แม่ ไม่ใช่ ของนางสาว ไม่ใช่ ปลาย่า ข้อ4ก็ไม่ใช่ พ่อให้แม่ นายกอบกู้ ข้อสอง ให้สร้อยเพชรถูกต้อง ไปเลยครับ เฮ้ย มันเหมือนกันน่ะ พี่เต อันนี้คือแซมเบียร์ป่ะ พี่ครับ พอทราบพวกสกุลเงินไหมพี่เจ้าเหรอครับ อันนี้น่าจะแอฟริกา แซมเบียร์ป่ะ แซมเบียร์ จะรู้ได้ไงอ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะ อันนี้สวิตเซอร์แลนด์ อันนี้เป็นฟรังป่ะ F มันคือหน้าสุดท้าย นี่ดอลลาร์อะไรคือดอลลาร์บ้างแต่บราซิลอ่ะ อันนั้นต้องเป็นบราซิล นี่ไม่ใช่บราซิลนะ นี่เป็นแถบอันนี้พวกแบบไนจีเรียอะไรอย่างงี้ป่ะที่วันนี้น่าฟรัง อันนี้ฟรังใช่ป่ะให้เคียงป่ะพี่ ถูกอันเดียว อันนี้ถูก 2 อัน เมื่อกี้พี่เตถูกอันเดียว อันนี้ก็เหมือนกัน ไม่ใช่ละแสดงว่าอย่างงี้ ถูกยังคะ 1 ตำแหน่งตำแหน่งที่ อันนี้ถูกยังคะ 2 ถูก 2 ตำแหน่งตำแหน่ง 2 กับ 3 ถูกยังคะ ถูก 3 ตำแหน่งแล้วค่ะ 2 ค่ะ ถูกยังคะ ถูกหมดแล้วค่ะ ประเทศโมร็อกโกใช้สกุลเงิน Dirham โมร็อกโกหรือ MAD ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ใช้สกุลเงินฟรังหรือ CHF ประเทศศรีลังกาใช้สกุลเงิน LKR หรือรูปี ประเทศแอฟริกาใต้ใช้สกุลเงินแรนหรือ ZAR และสุดท้ายประเทศแอลจีเรียใช้สกุลเงินดีนาหรือ DZD นั่นเองจ้ะ อันนี้ประเทศอะไรอ่ะ สวิตใช้ค่าเงินอะไรอ่ะฟรังปะหรือเดนมาร์กอันนี้สวิตสิไม่ใช่เดนมาร์ก อ๋อ มั่วแม่ง ใช่แสดงว่าสวิตจะถูก ถูกอันเดียว สวิตถูกแล้วตอนนี้โอเคสับสีอันนี้กัน อันนี้อะไรแอลจีเรียเหรอแอลจีเรียมันต้องอะไรขึ้นต้นด้วยตัวอะไรอ่ะ นี่อ่ะ อันนี้ถูก 2 แล้วปะมาเทมา3อันนี้ ยังผิดอยู่เอ นี่ถูก เราจะไปจุดเอเมนทันพอยต์เดี๋ยวพี่แปมตรงไปตามทางค่ะ เอถูกไปแท็กซี่ได้เลย แท็กซี่ 10 ชั่วโมงเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ดิ 10 โมง 26 น้อง ก็นะครับ พอรู้ไหมครับสเตททาวเวอร์อยู่ตรงไหนครับเลี้ยวซ้ายเหรอครับแข่งเกมอยู่โทษนะครับ
เจอแล้วค่ะ ไก่ทอด ไปครับ ไปไหนมานี่ก่อนคำถามประจำสัปดาห์ ข้อใดกล่าวถึงของมั่นไม่ถูกต้อง 1. เป็นทรัพย์สินที่ฝ่ายหญิงให้แก่ฝ่ายชาย 2. ทรัพย์สินที่ฝ่ายชายให้แก่ฝ่ายหญิงเพื่อเป็นหลักฐานก่อนสมรส ข้อ 3. เป็นหลักฐานก่อนการสมรสและตกเป็นของหญิงทันทีมิอาจเรียกคืนได้ 4. เป็นหลักฐานก่อนการสมรสและตกเป็นของหญิงทันทีมิอาจเรียกคืนได้ เว้นแต่ฝ่ายหญิงจะผิดสัญญามั่น 5. เป็นทรัพย์สินที่ฝ่ายชายให้แก่ฝ่ายหญิงถ้าคู่มั่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายก่อนสมรสไม่ว่าชายหรือหญิงตายหญิงหรือฝ่ายหญิงก็ไม่ต้องคืนกับฝ่ายชายเข้าไปตอบคำถามและติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.brandsummercamp.com เพื่อลุ้นรับของรางวัลประจำสัปดาห์และของรางวัลใหญ่ท้าย EP 10 คิดคำตอบได้แล้วรีบเข้าไปตอบกันเลยร่วมสนุกก่อนก็มีสิทธิ์ได้รับรางวัลก่อนนะคะ